เราไม่เคยบอกเลยว่าอันนี้มันแย่อันนี้มันดีเว้ยเราจะไม่จัดเลยเว้ยไม่มีอะไรถูกไม่มีผิดเว้ยแล้วเราก็ไม่ได้แอนตี้ด้วยว่าแบบเชื่อการแต่งตัวแบบสไตล์นี้แม่งเสี่ยวแฟชั่นอะไรที่แม่งแบบเด๋อสุดขีดก็ต้องกลับมาได้สำหรับผมความมั่นใจมันคือหนึ่งในแอคเซสซอรี่ที่สำคัญมากๆเป็นเครื่องประดับที่มันควรจะใส่ในทุกๆวันไม่ว่าเราจะไปไหนก็ตามไม่ว่าเราไปเดทไปเจอลูกค้าหรือว่าเราจะเล่นคอนเสิร์ตเองก็ตามอ่ะถ้าเรามั่นใจอ่ะมันอธิบายไม่ถูกแต่ว่าผมว่าคนที่อยู่กับเราหรือคนที่กำลังคอนเนคกับเรารู้สึกได้ถ้าวันไหนอ่ะเรามั่นใจขึ้นเวทีหรือมั่นใจทำอะไรสักอย่างนึงผลลัพธ์มันจะดีเสมอมันจะส่งพลังโดยที่เรารู้สึกว่าเราคอนโทรลมันได้มากกว่าการใส่เสื้อผ้าแบบที่เราคิดว่ามันสวยงามซะอีกนะสำหรับผมสวัสดีครับผมบอลจาก The Day Column นะครับวันนี้ก็เป็นอีกเทปหนึ่งของรายการ The Style Journey นะครับวันนี้แขกรับเชิญของเราก็คือบู้เสลอนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับพี่บอลครับ วันนี้ก็เลยอยากมาพูดถึงแบบว่าเกี่ยวกับแบบสไตล์ของบู้ตั้งแต่แบบเด็กเลยจนถึงปัจจุบันว่าแบบเป็นยังไงบ้างอะไรมีอะไรที่แบบมีอิทธิพลต่อบู้บ้างอะไรอย่างเงี้ยได้สบายๆค่อยๆไปวันนี้รู้ว่าเด็กๆบู้แบบเป็นยังไงบ้างตอนเด็กผมเป็นคนที่ซนคนหนึ่งมากๆแล้วก็เชื่อครับผมโตมากับการแข่งศิลปะเราวาดรูปมาตลอดแล้วก็ชอบฟังเพลงมากตอนเด็กๆก็ฟังพวกแบบวงบอยแบนด์ในยุคนั้นแบบ90เราโตมากับยุค90จริงๆพวกแบบแบ็คสตรีทบอยจุดเปลี่ยนจริงคือทำวงกับเพื่อนตอนม.1 เลยคือเข้ามาแล้วเจอการประกวดดนตรีที่โรงเรียนแล้วรู้สึกว่าโหแม่งอินสปายมากแม่งแบบเหมือนตอนนั้นแบบแนวนูเมทัลมันกำลังมาแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยนี่แหละทางเราที่เราไม่ต้องเตะบอลแล้วเราเล่นดนตรีดีกว่าน่าจะได้หญิงมากกว่าหลังจากนั้นคือดนตรีเป็นอิทธิพลมากในช่วงมัธยมจนถึงปัจจุบันเลยเรียกว่าแบบแกะไม่ออกแล้วเพราะว่าตั้งแต่นั้นมาก็เริ่มแบบเหมือนแบบกลายพันธุ์ไปเรื่อยๆจนแบบเข้ามหาลัยก็มีวงดนตรีมีเสลออย่างนี้แบบวงดนตรีแบบที่เราฟังตอนเด็กๆอ่ะมันมีวงไหนที่แบบมีอิทธิพลต่อเราบ้างไหมว่าแบบสไตล์การแต่งตัวอะไรเงี้ยผมได้อิทธิพลการแต่งตัวจากนักดนตรีตั้งแต่ม.ต้นแหละครับเพราะว่าเราเล่นดนตรีด้วยพอเราเล่นดนตรีจริงๆ MV ที่แบบคลิกมากๆในตอนนั้นคือ Incubus เพลงชื่อเพลง Dive ที่แบนดอนบอยใส่เสื้อคอชิดๆแบบตัวเล็กๆสีฟ้ากางเกงสแล็กแบบพอดีตัวใส่คอนเวิร์สแบบสีดำเรารู้สึกว่าเฮ้ยตัวนั้นแม่งแบบมันเท่ไงวะเราก็เลยไปหาอะไรอย่างเงี้ยมาใส่ตามบ้างแล้วก็แบบหลังจากนั้นยุคนูเมทัลเนี่ยส่งผลเยอะเลยอย่างพวกกางเกงตูดแบบดิกกี้ที่แบบชิโน่วงเดฟโทนใส่หรือว่าแบบ Adidas Campus ในยุคนั้นหรือว่าแบรนด์โอทูที่แบบส่งผลแบบวัฒนธรรมของพวกเมกันในวงนั้นน่ะในช่วงนั้นเนี่ยมันเราเข้าใจว่าอันนี้คือความเท่ของเรามันก็เริ่มลาถึงเรื่องหนังเรื่องอะไรอย่างเงี้ยเราก็เริ่มแบบอินฟลูเอนซ์ในเรื่องของแบบวัฒนธรรมตะวันตกมากับเราแบบพอสมควรในตอนที่เรากำลังหาตัวตนไปเรื่อยๆจุดที่ทำให้แบบบู้แบบลุกขึ้นมาแบบสนใจชอบการแต่งตัวขึ้นมาอะไรเงี้ยผมว่าเอาที่แบบชัดที่สุดเลยนะของผมจะมีวงดนตรีที่ชื่อว่า The Stroke ในช่วงม.ปลายคือตอนนั้นการมาของ The Stroke ในยุคแบบ 2000 ต้นๆเนี่ยโคตรเท่อะมันเปลี่ยนวิธีคิดในเรื่องของดนตรีเองก็ตามด้วยแล้วก็สไตล์การแต่งตัวรวมถึงตอนนั้นมีหนังที่ชื่อว่า Trainspotting มันคือการประจวบของแบบยุคมันกางเกงขาเดฟต้องกลับมาแล้วอะไรอย่างนั้นน่ะมันอิมแพคมากผมว่าไม่ได้อิมแพคแค่ผมหรอกผมว่าหลายๆคนก็น่าจะเป็นในยุคผมพี่บอลเองพี่บอลยังไม่ได้ดนตรียังแบบตรงนั้นแหละเป็นจุดเปลี่ยนจริงๆที่ทำให้มีวงดนตรีของเราด้วยแล้วก็มีสไตล์ที่มันชัดเจนในยุคนั้นด้วยที่เราโตมาวงเสลอเนี่ยทั้ง5อัลบั้มเนี่ยต้องมีสไตลิ่งไหมหรือว่าแต่ละคนแบบแต่งอะไรก็มาเลย
เอาอัลบั้มแรกๆก่อนดีกว่า อ่า อัลบั้มแรกๆอ่ะคือผมว่าแต่ละคนเหมือนมีของกันอยู่แล้ว แต่ละคนมีแนวทางอยู่แล้ว แล้วก็เรฟเฟอเรนซ์มันชัดมากในยุคนั้น มันเป็นผมว่ายุค 2000 มันสนุกที่ว่ามันมีกระแสจริงๆ มันมีกระแสที่มันชัดเจนจริงๆทุกคนมาแต่งตัวแบบวงร็อกยุค 70 อะไรอย่างเงี้ยเป็นกางเกงขาเล็กๆหน่อย มีเสื้อแจ็คเก็ตอะไรอย่างเงี้ยอาจจะเป็นแบบเป็นหนังหรือว่าเป็นแบบเป็นแจ็คเก็ตยีนอะไรอย่างเงี้ยมันจะชัดๆหน่อยใช่ป่ะสุดท้ายก็ผู้คนจะมีแบบเหมือนสิ่งที่ตัวเองใส่แล้วเซลฟ์อะ เข้าใจ ถ้าแบบอันไหนที่แบบเรารู้สึกว่าโดนสไตลิสต์จะมาปั้นจะมาแต่งอะพอขึ้นเวทีเขาก็จะเขินเขาก็จะถือว่าเฮ้ยไออย่างนี้มันลุ่มล่ามเกินไออย่างนี้แม่งแบบรัดไม่พอว่ะแบบใส่แล้วก็ขึ้นไปแล้วก็กลายเป็นว่าแทนที่จะส่งพลังกลายเป็นว่าตัวเองแบบเขินมากกว่าที่จะแบบเพอร์ฟอร์มอะไรใน5อัลบั้มวิธีคิดมันต่างกันไปเรื่อยๆอย่างที่บอกว่าแนวดนตรีเราอ่ะพอมันเปลี่ยนในทุกๆอัลบั้มอ่ะวิธีคิดของเสื้อผ้ามันก็เปลี่ยนไปอย่างอัลบั้มแรกอ่ะโอ้กางเกงนี่แบบยุคนั้นไม่มีขาเดฟที่ตอบโจทย์ผู้ชายเท่าไหร่แล้วก็เอากางเกงไปแก้ทรงกันใช่ป่ะพยายามเป็นวงในยุค 2000 ให้มากที่สุด Garage Rock Revival พอปั๊ม2มาเนี่ยผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันบางอย่างมันเริ่มไม่เวิร์กแล้วผมเริ่มใส่กางเกงขาสั้นเพราะว่าอย่างที่บอกว่าบนเวทีมันใส่ขาเดฟมันอึดอัดแล้วมันก็ร้อน ใช่ป่ะบางทีแบบเราต้องแบบเล่นเสร็จต้องไปถอดกางเกงขาเดฟในห้องน้ำเพื่อพักขาอะไรอย่างเงี้ยมันแบบไร้สาระก็เลยแบบเปลี่ยนกางเกงขาสั้นหลังจากนั้นแบบแต่ละคนก็เริ่มกลายพันธุ์ไปเรื่อยๆอัลบั้ม3เริ่มกลับมามีคอนเซ็ปต์ว่าแบบเฮ้ยเราอยากเป็นแบบ Joy Division ว่ะเราอยากเป็นยุคแบบ70ที่แบบว่าใส่ชุดแบบไปทำงานมาเล่นดนตรีแนวแบบเต้นรำกันอะไรอย่างเงี้ยก็ใส่ได้อยู่พักนึงก็เลิกกันอีก เพราะว่าแต่ละคนก็ดื้อแบบเฮ้ยกูแบบเบื่อว่ะกูแบบมีวิธีคิดของตัวเอง แต่ละคนจะดื้อกันอยู่แล้วอะพอรอบ4เริ่มแบบเฮ้ยอย่างนั้นเป็นตัวเองอะไม่ต้องมีอะไรมาคุมมากแล้วแล้ววงผมจะเป็นพวกกบฏตลอดเวลาคือแบบสมมติว่าวันนี้นัดทีมกันว่าเฮ้ยมึงใส่แบบเป็นฟอร์มอลหน่อยแบบเสื้อเชิ้ตมีแจ็คเก็ตมีกางเกงสแล็กอะไรมันมีตัวหนึ่งที่ใส่ยีนมาอีกตัวหนึ่งก็จะแบบแต่งชุดแบบไม่ได้เกี่ยวอะไรกับที่เขาบีฟกันมาอะไรอย่างเงี้ยทุกคนมันจะมีความเป็นตัวเองมากแล้วรู้สึกว่านี่แหละความเป็นเธอเลยปล่อยไปดีกว่าผมว่าวันที่ผมรู้สึกว่าวันนี้แหละไอสิ่งที่เราใส่มาเนี่ยแล้วมันชัดเจนอ่ะคือแฟนเพลงเราเว้ยแฟนเพลงเรามันเริ่มแบบเฮ้ยแฟนเพลงเสลอแม่งแต่งตัวเหมือนเรากันเลยว่ะตามคอนเสิร์ตหรือคนที่จะมาขอถ่ายรูปเราอะไรอย่างเงี้ยแบบเราเริ่มสร้างแบบเหมือนลัทธิอะไรบางอย่างซึ่งเราแบบเราไม่ได้ตั้งใจนะบางทีอ่ะเราคิดว่าไอสิ่งนี้มันเท่สำหรับเราแหละแต่บางทีเราเจอแบบเฮ้ยโหคนนี้แม่งเป้เลยว่ะเป้มาเลยว่ะหัวฟูมาเลยว่ะใส่กางเกงขาเดฟใส่เสื้อคอกว้างใช่ป่ะหรือคนนี้ใส่กางเกงขาสั้นแต่งตัวเหมือนเราเป๊ะเลยเราก็รู้สึกว่ามันสนุกดีแค่นั้นเลยไม่ได้คิดด้วยว่าไอการแต่งตัวเราอ่ะมันต้องไปนำใครเว้ยมันแค่รู้สึกว่าไออย่างเงี้ยมันสบายใจในการเล่นคอนเสิร์ตไออย่างเงี้ยแต่งแล้วมันมั่นใจแล้วมันก็จบแล้วสไตล์ที่ดีสำหรับพี่ผู้สไตล์ที่ดีเนาะคือใส่แล้วมั่นใจสำหรับผมความมั่นใจมันคือหนึ่งในแอคเซสซอรี่ที่สำคัญมากๆเป็นเครื่องประดับที่มันควรจะใส่ในทุกๆวันไม่ว่าเราจะไปไหนก็ตามไม่ว่าเราจะไปเดทเราจะไปเจอลูกค้าหรือว่าเราจะเล่นคอนเสิร์ตเองก็ตามอะความมั่นใจแม่งเป็นแบบเป็นพลังที่ผมว่าบางทีเราใส่แค่แบบเสื้อกางเกงขาสั้นอะเราก็รู้สึกว่าเราเท่ได้ถ้าเรามั่นใจอะมันอธิบายไม่ถูกแต่ว่าผมว่าคนที่อยู่กับเราหรือคนที่กำลังคอนเนคกับเรารู้สึกได้ผมไปเล่นงานกาชาดแล้วผมก็คิดว่าเดี๋ยววันนี้จะลองสวมวิญญาณว่ากูคือคนที่หล่อที่สุดบนเวทีตอนเป้ก็ยังอยู่นะกูคือคนที่หล่อสุดบนเวทีทั้งที่จำไม่ได้ว่าแต่งตัวอะไรขึ้นไปบนเวทีด้วยแล้วก็ขึ้นไปแล้วก็คิดว่าตัวเองหล่อลงมาวันนั้นรู้สึกว่าคนขอถ่ายรูปเยอะเป็นพิเศษ นั่นแหละมันคือความมั่นใจเลยเว้ย
ผมคิดว่าการที่แบบเราอ่ะ มันใจเบอร์ใหญ่จริงเหรอ แล้วผมก็จำวิชานั้นมาว่า ถ้าวันไหนอะเรามั่นใจขึ้นเวทีหรือมั่นใจทำอะไรสักอย่างนึงอะผลลัพธ์มันจะดีเสมอ มันจะส่งพลังโดยที่เรารู้สึกว่าเราคอนโทรลมันได้อะมากกว่าการใส่เสื้อผ้าแบบที่เราคิดว่ามันสวยงามซะอีกนะสำหรับผมว่าเสลอมันก็ไม่ได้เสลอหรือไม่ถึงหรือรวมถึงผมเองอะมันก็ไม่ได้แต่งตัวดีอะไรนะแต่ผมว่าแต่ละคนแม่งแบบ มั่น เหมือ ใจ นไม่ไหวแล้วอ่ะ กูอยากจะระเบิดอ่ะ ไอสิ่งที่กูซุ่มอยู่กับเพื่อนมาหลายๆปีทำมาแล้วมันมาแล้วแบบ เอาเว้ย กูมีงานเล่นเลยเว้ย ผมเข้าใจเรื่องการฟาดเครื่องดนตรี หรือว่าการกระโดดข้ามกองหรืออะไร เพราะว่ามันแบบ มันคือระเบิดของศิลปินจริงๆ ที่มันอยากจะแบบพรีเซนต์ตัวเองอะผมว่าตรงนั้นแหละมันเป็นเสน่ห์ของการแสดงออกมากกว่าเสื้อผ้าแหละ เสื้อผ้าเป็นเรื่องรองแล้วคนก็มองว่า เฮ้ยโหพวกมึงแม่งเพอร์ฟอร์มเท่ว่ะเห็นได้พวกมึงใส่อะไรกันวะกูขอซื้อใส่ตามบ้างอย่างน้อยแบบตามกางเกงขาเดฟก็ยังดีตามรองเท้าก็ยังดีอะไรเงี้ย ผมตอนที่ผมสังเกตคือพี่ผู้ทำอะไรก็ต้องเข้าใจสิ่งนั้นเหรอ ปาเราดิฟกาแฟอยู่แล้วไงไม่รู้แรกๆไม่มีความรู้เลยนะ แต่พอชงกาแฟเองอะปุ๊บอะนั่งเป็นอีกโลกเลยเว้ยคือแบบยิ่งแบบพิถีพิถันยิ่งแบบดีเทลกับมันเรื่อยๆอะไรเงี้ย ไม่มันอาจจะเป็นว่ามันอาจจะเป็นพี่ผู้ก็ไม่ใส่แต่ที่ไม่เข้าใจปะทุกชิ้นต้องเข้าใจ ทุกชิ้นต้องใช่อันเรื่องชิ้นไหนถ้าแบบไม่รู้สตอรี่มันอะก็ต้องเป็นอะไรที่เพนไปเลยหรือไม่ก็แบบมันดีต่อซีโรเอทจริงๆอะแต่ว่าถ้าจะใส่เสื้อผ้าออกจากบ้านเราต้องรู้ว่าแต่ละอันมันมีที่มายังไงหรือว่าเรามีข้อมูลของมันมากน้อยแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ยเพอร์เจอร์อะเป็นคนเพอร์เจอร์นิดนึงอะเป็นคนเพอร์เจอร์นิดนึงการซื้อเสื้อผ้าของเราคือรู้สึกว่าชิ้นที่ใส่บ่อยสุดไม่ได้ชิ้นที่แพงที่สุด ไม่ได้ชิ้นที่ลึกที่สุดด้วยไม่ได้ชิ้นที่มีสตอรี่เยอะที่สุดด้วยแต่ชิ้นที่ใส่บ่อยสุดอะคือชิ้นที่ซีลูเอทดีที่สุดสำหรับเราแล้วใส่สบายที่สุด แต่ว่าบางชิ้นอย่างเงี้ยเป็นแบรนด์ที่เราชอบแต่ใส่มามันก็ไม่ชอบอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ใส่ไม่ได้ใส่บ่อยสไตล์ของผมอะมันเปลี่ยนไปเรื่อยๆตามแบบยุคสมัย เราก็เป็นคนหนึ่งที่ทำเสื้อผ้ามันก็ต้องแบบอัปเดตเทรนด์ตลอดเวลาแต่อย่างที่บอกแล้วว่าเทรนด์ไหนที่มันไม่ใช่ตัวเราอะมันไม่ได้หนุนเราอะในเทรนด์นั้นอะมันก็จะรู้สึกว่ามันจะไม่จีรังกับเท่าไหร่เขาว่า personal style อะอย่าไปจำกัดมันก็ดีกว่าเพราะความสนใจเราแม่งเปลี่ยนทุกๆแบบทุกๆปีทุกๆ5 ปีทุกๆ10 ปีอยู่แล้วเว้ยคนที่แต่งตัวแบบสมมุติว่ามันเป็น sartorial อย่างเงี้ยได้ตลอดเรานับถือมากนะเว้ยแต่อย่างเราอะมันเป็นหน้าที่การงานของเราที่แบบว่าเราต้องเปลี่ยนอะเพราะว่าเราต้องใส่อินพุตตัวเองตลอดเวลาแล้วพอใส่อินพุตอะมันก็เริ่มอินสไปร์อะไรใหม่ๆเราเคยมีจุดหนึ่งที่แบบว่าแม่งตันนะเว้ยแบบเฮียเทรนด์ใหม่มันคืออะไรวะกูซ้ำอย่างเงี้ยมากี่ปีแล้วอะวันนั้นเป็นวันที่ทุกข์ใจมากเลยเว้ยเพราะคิดว่าหรือว่าโลกเรามันไม่มีสไตล์แล้ววะหรือมันรีไซเคิลจนแบบมันจนเราเบื่อมาแล้ววะแต่สุดท้ายอะไม่ว่ามันจะใหม่หรือมันจะเก่าอะเราต้องจุดไฟในการทำงานของเราตลอดเวลาเราเลยเปลี่ยนตลอดเว้ยเทคในเมื่อบอกว่าก็เปลี่ยนตลอดและแก่น ของผมอะผมเป็นคนแต่งตัวสบายเป็นคนแต่งตัวน้อยแต่ว่าซีโรเอทต้องร่วมสมัยตลอดเวลาแล้วก็มีความเป็นวินเทจไม่มากก็น้อยอยู่เพราะว่าเป็นคนคิดว่าถ้าใส่เสื้อผ้าแล้วไม่มีความเป็นวินเทจอะมันจะไม่เหมาะกับอายุเราเพราะเราแบบเราโตขึ้นแล้วอะเวลาเราใส่เสื้อผ้าที่มีแบบความเก่าอยู่หน่อยอะมันเหมาะกับคาแรคเตอร์เราดีแต่สุดท้ายก็ต้องเบสออนความสะดวกสบายในการใส่ด้วยตอนนี้แบบทุกอย่างมันเปลี่ยนเร็วโลกมันหมุนไวใช่ป่ะแฟชั่นแม่งเป็นแบบแคตตาล็อมันฟุ้งมากเว้ยการที่เราแบบปิดใจกับอะไรแบบสไตล์ใหม่ๆบางทีผมว่ามันส่งผลต่อเรื่องแบบความมั่นใจในตัวเองด้วยสมมติเราเห็นคนแบบแต่ง Y2K เต็มเมืองนะแต่เราบอกเฮ้ยไม่ได้กูแม่งเป็นฝ่ายนี้มานานแล้วกูวินเทจมานานแล้วแต่แบบพี่ลึกกูบอกเฮ้ย Y2K ก็สวยเหมือนกันว่ะแม่งอาจจะเป็นอะไรที่แบบสร้างความมั่นใจให้กับเขาบอกว่าเขาอยู่ร่วมกับสังคมแล้วรู้สึกว่ากลมกลืนมากขึ้นอะไรอย่างนี้ผมไม่รู้นะผมรู้สึกว่าเรื่องพวกนี้เป็นเรื่องส่วนบุคคลน่ะถ้าบางคนเขารู้สึกว่าเขาอยู่กับสิ่งที่เขาเป็นแล้วมันแบบมันสร้างความมั่นใจแล้วคือจบจริงเว้ยสุดท้ายแล้วถามตัวเองดีกว่าว่าตัวเองเหมาะกับอะไรแล้วก็สบายใจกับอะไร
อย่างนี้อยากรู้ว่าปัจจุบันนะตอนเนี้ยบูมีทำอะไรอยู่บ้าง มีผลงานอะไรบ้าง งานหลักก็คือขายเสื้อผ้าครับทำแบรนด์ชื่อว่าลอมบอยครับทำมา10 ปีแล้วนั่นเป็นงานหลัก แต่ว่างานอดิเรกก็คือเล่นดนตรี อืม ก็คือวงเซเลอร์เนี่ยครับ ครับ หลักๆ คือไม่น่าจะเป็น2 จ็อบนี้อืม อย่างนี้ถ้าเกิดพูดถึงในพาร์ทแบบดนตรีอย่างเงี้ยบอลอยากรู้ว่าเหมือนวงเสลอเนี่ยอยู่มาแบบเกือบ20 ปีแล้วนะกี่ปีแล้วอะ น่าจะ 20 กว่าปี โอเค แต่ถ้าเอาแบบรีลิสอัลบั้มแรกประมาณ 19 ปี การทำดนตรีในสมัยนู้นนะกับสมัยเนี้ยมันมีความยากง่ายต่างกันยังไงบ้างเนี่ยเพราะแบบยุคนี้มันเป็นยุคแบบมีสตรีมมิ่งอะมันไม่ได้เหมือนเมื่อก่อนที่แม่งแบบทำออกมาขายแผ่นแล้วอะ ใช่ อยากรู้ว่าแบบตอนนี้แบบในอุตสาหกรรมมันเป็นยังไงบ้างแบบคร่าวๆว่าได้อยากรู้ว่า เอาแบบมุมมองผมดีกว่า เออ เพราะว่าผมก็ไม่กล้าตัดสินวงการนี้ด้วยตัวของผมเองทั้งหมดนะฮะ แต่ว่าถ้าเป็นมุมมองผมเนี่ย ผมรู้สึกว่าเอาในเรื่องของการทำงานก่อน การจะทำอัลบั้มแต่ละอัลบั้มอะสมัยก่อนอะการหาเพลงฟังมันไม่ใช่เรื่องง่าย อืม คือเอาพูดตรงนะว่าเราไม่สามารถหาแผ่นลิขสิทธิ์ได้ทั้งหมด เพราะว่าเพลงที่เราฟังอะหรือว่าคนที่เราจะเจอกันคอนเน c กันอ่ะมันไม่ได้ง่าย YouTube แต่ก่อนมันไม่ได้แพร่หลายแล้วก็ไม่ได้ลื้อเพลงได้เร็วขนาดนั้นนะแล้วก็การทำงานยุคผมเนี่ยมันง่ายขึ้นแหละเพราะว่ามันมีคอมพิวเตอร์ มันไม่ต้องอัดผ่านแบบทุกอย่างเป็นอนาล็อกหมดชแนลในการโปรโมทตรงนั้นน่ะลำบากกว่ายุคนี้เยอะคือยุคนั้นต้องพึ่งขึ้นวิทยุ ต้องเอาเพลงที่ทำเสร็จอะไปอ้อนวอนให้ขึ้นวิทยุเปิด มันลำบากกว่า แต่มันก็โฟกัสกับงานได้กว่า ผมว่าในยุคนี้เนี่ยพอความสนใจมันเยอะอะในดนตรีมันไม่มีอะไรเป็นเมนสตรีมเท่าไหร่แหละมันจะมีเมนสตรีมจริงๆในยุคนี้แต่ว่ากลุ่มคนฟังหรือกลุ่มคนทำเพลงมันก็กว้างมากขึ้น เพราะว่าเราสามารถไปลงลึกแนวดนตรีนี้ได้ภายในแค่แบบ1 ชั่วโมงแล้วก็ได้ฟังเพลงที่แบบโอ้เราลื้อได้เร็วจังเลย อย่างแบบในมุมบอลนะ อันนี้บอลรู้สึกว่าเสลอเนี่ยเหมือนแบ่งเป็น2 ยุคอะบอลรู้สึกว่าช่วงอัลบั้มแรกอะ2-3เนี่ยเพลงแม่งจะแบบมันมาก จะไปทางแบบไม่ โคตรวัยรุ่น แน่นอนโลกจิตเซโลงานอะไรอย่างเงี้ยแต่แบบพออัลบั้มแบบหลังอะเพลงคิดมันกลายเป็นเพลงช้า ไม่รู้ว่าบูสังเกตมานะแต่บอลแบบแบบขอบคุณหรืออะไรอย่างเงี้ยอยากรู้ว่ามันเป็นเพราะแบบวิธีคิดแต่แรกหรือว่ามันเป็นเพราะอะไรหรือเป็นเพราะวัยด้วยหรืออะไรอย่างเงี้ย ผมว่ามันคือความสนใจในเรื่องแนวเพลงในปัจ ก็ จุ เปลี่ย บั น น ไปด้วยใช่ไหม ใช่คือวงผมตอนเนี้ยถ้าจะเอาจุดเริ่มต้นที่ถ้าเริ่มทำอัลบั้มแรกกันอะมันประมาณ20 ปีแล้วเพราะฉะนั้น2 ทศวรรษอะแต่ละคนก็จะฟังเพลงอัปเดตอย่างแบบพี่เย่เขาจะมีแบบมีโครงเป็นแบบเป็น90เป็นแบบยุคเอาเธอที่เขาโตมาอยู่แล้ว แต่ละคนก็จะมีความสนใจที่แตกต่างกัน แต่ว่าตรงกลางของเสลอมันคือการทำเพลงให้เรารู้สึกว่าสดใหม่ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นจากอัลบั้มแรกมาถึงอัลบั้ม6อะมันมีวิวัฒนาการในความสนใจที่มันแบบที่เปลี่ยนไปเรื่อยๆอย่างตอนแรกเราปฏิเสธเพลงช้ามาตลอดพี่บอล ใช่บอกว่า ผมไม่เอาเลย ไม่มีนะเราเป็นวงล็อกอ่ะแม่งแบบ ผมแบบเพลงช้าเพราะยังไงวะเพลงช้าให้อะไรกับเราวะไม่สนุกเลยเอาไปเล่นสดก็ไม่มีใครไปยืนฟังเฉยๆมันจะรู้สึกร่วมอะไรกับเรายังไงได้บ้าง แต่พอปัจจุบันเนี่ยผมรู้สึกว่าเพลงช้ายิ่งโตเรารู้สึกว่าเราอินกับเพลงที่มันแบบเป็นมีเดียมหรือเพลงช้าขึ้นเรื่อยๆเมโลดี้ที่มันแบบที่มันเพราะแล้วก็เนื้อหาที่มันอาจจะมีความซับซ้อนน้อยลงอาจจะเพราะเราแบบมันเริ่มขี้คายแล้วอ่ะมันก็เลยมีเพลงช้าเยอะแล้วก็อยากถามถึงแบบของสะสมของบูอย่างเงี้ยเรามีสะสมอะไรบ้างไหม หลักๆก็หลายคนอาจจะไม่รู้ว่าสะสมกางเกงยีน ชอบกางเกงยีนอเมริกันเก่าๆพวกแบบรีไว501อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็พวกแบบรี101พวกแบบแรงเลอร์บูเบลอะไรอย่างเงี้ยอันนี้เก็บหมดเลยพวกแจ็คเก็ต แต่เก็บก็คือใส่ใช่ไหมไม่ใช่ว่าแบบเก็บแบบ ใช่ช่วงนี้ก็จะอินกางเกงทหาร ผมจะเก็บทหารของผมมันจะแบบบางทีแบบเบื่อพวกแบบเฮอริงโบนแล้วก็จะมาเก็บพวกลายคาร์โม่แปลกๆมันจะเป็นไปทางแบบพวกกางเกงล่าสัตว์มากกว่าแต่ดูภาพรวมมันยังเป็นกางเกงคาร์โม่อยู่ช่วงนี้อินคาร์โม่มากแล้วก็พยายามทำคาร์โม่มาก็ขายไม่ดีเพราะลูกค้าก็ไม่เก็ตลูกค้าชอบอะไรที่มันแบบซิมเปิลมากกว่าอะไรอย่างเงี้ย
แล้วถ้าเกิดแว่นอะอย่างแบบบอลเห็นแบบ ใช่ บูอยู่กับแว่นตลอดอย่างเงี้ยแบบเก็บสะสมไหมอย่างแต่บอลอะใส่แว่นนะแต่บอลก็ไม่ได้แบบไม่ได้สะสมอ่ะเพราะบอลแม่งก็ใส่แบบอันเดิมตลอดไม่ชอบเปลี่ยนอะไรเงี้ยอยากรู้อย่างบูอ่ะ ชอบว่าผมก็เก็บแว่นเหมือนกัน เออ แว่นผมเรียกว่ามีกี่ตู้ก็ไม่เคยพออะ อืม จะมีกลิ่นอายเดียวกันก็คือเป็นแว่นเก่า อย่างที่ใส่อยู่ก็เป็น AO ในยุคแบบ90อะไรอย่างเงี้ยครับไม่ได้ก็จะเก็บแว่นตั้งแต่ยุคแบบ40 50 60มาถึงแบบยุคแบบเลทสุดคือ90อะไรอย่างเงี้ยแว่นน่ะเป็นไอเทมเดียวซึ่งผมอ่ะไม่กล้าสั่งต้องรอก่อนทุกอัน เพราะว่าแว่นมันเป็นไอเทมเดียวซึ่งมันอยู่กับโครงสร้างหน้าเราอะ อืม ถ้าเราใส่แว่นทรงเนี้ยรอดก็จะเข้าใจแล้วว่าทรงเนี้ยรอด มันจะมีแว่นทรงเหลี่ยมที่ผมใส่ไม่ได้เลยแว่นแบบทรงเหลี่ยมๆหน่อยอะไรเงี้ยแต่แว่นทรงกลมอย่างเงี้ยคิดว่ายังไงก็เซฟสำหรับผม การเปลี่ยนเฟรมแว่นแต่ละครั้งของผมเนี่ยมันเปลี่ยนมูดเลยสำหรับเสื้อผ้าในวันนั้นน่ะอย่างวันเนี้ยเสื้อผ้าเราเรียบอะส่วนใหญ่ผมจะเลือกแว่นที่แบบค่อนข้างโฉบเฉี่ยวหน่อยเพื่อให้รู้สึกว่าเสื้อผ้ามีกิมมิคขึ้นมา บูเลือกแว่นก่อนหรือเลือกเสื้อผ้าก่อน ผมเลือกเสื้อผ้าก่อนครับ อ่า แล้วก็แว่นผมอ่ะจะต้องมี 2 แบบด้วย ก็คือแว่นสายตากับแว่นกันแดดสำหรับผมแว่นมันคือมูดเลยอ่ะ อืม คือผมว่าแว่นมันคือประสบการณ์นะครับพี่บอลคือสำหรับผมอ่ะมี2ไอเทมที่ต้องใช้เวลาอยู่กับมันแบบช่วงแรกๆเราใส่เราอาจจะไม่ชินกับมัน แต่พอเรามีประสบการณ์เราจูนกับมันมากๆแล้วเราดูมันเยอะๆอ่ะมันก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยไม่ได้ดีกว่ามี2ไอเทมก็คือแบบหมวกกับแว่นเนี่ยแหละ อืม หมวกก็เป็นอะไรที่ผมรู้สึกว่า ถ้าเราบางทรงเราไม่ชินเลย แต่พอใส่ไปเรื่อยๆเฮ้ยไปมา เอา พ ไว้ อ อยู่ จูน ว่ะ ได้ก็โอเคดีกว่า แว่นน่ะจะเป็นอะไรที่แฟนผมอะว่าผมปล่อยมากเลยว่าแบบทรงนี้ไม่ได้เลยเธอไม่ได้เลย พอใส่ประมาณสักเดือนหนึ่งเอ้ยฉันว่าทรงเนี้ยคือเธอนะ ทรงเนี้ยเธอสุดๆเลยนะอะไรอย่างเงี้ยบอกเอ้าแต่ก่อนบอกไม่ได้ เล่นไปเล่นมาก็เริ่มเล่นอ c เซสซอรี่ที่บอกว่าคิดว่าน่าจะลึกที่สุดก็คือนาฬิกา พอเราเริ่มเก็บดีเทลของเสื้อผ้าที่มันเป็นดีเทลใหญ่ๆแล้วอะเราก็ชอบอะไรที่มันแบบใส่แล้วคนก็ไม่รู้อะ ถ้าให้บูเลือกแบบนาฬิกาเรือนหนึ่งที่มีความหมายกับตัวเราหรือว่าบูชอบที่สุดรู้สึกว่ามันเป็นเราที่สุดก็ได้ หรือจะมีมีนิ่งกับเราอย่างเงี้ย มีครับ นาฬิกาที่มีความหมายกับผมมากที่สุดเป็นนาฬิกา Rolex Explorer 1 รหัสเลฟก็คือ1016คือตอนนั้นผมหาเรือนนี้นานมากๆในไทย แล้วผมก็ทักคอลเลกเตอร์ในไทยไปหลายๆคน แล้วเขาก็บอกว่าไม่มีเลยหามาประมาณ2 ปี แล้วราคามันก็เริ่มแบบรา ขึ้น คา ไป ขึ้น เรื่อยๆ เรื่อย ขึ้นช้าๆแต่ก็ขึ้นเรื่อย ๆ ใช่ พอขึ้นเรื่อยๆปุ๊บผมก็โปรงนะตอนนั้นโปรงแหละตอนนั้นไปเที่ยวนิวยอร์กรอบแรก ลองเข้า eBay เล่นๆดู ตอนนั้นจะกลับแล้วด้วยนะ ผมก็เลยลองกด eBay แล้วก็ส่งให้กูรูที่เคยซื้อนาฬิกาพ่อค้าหลายบอกพี่เรือนนี้ยังไงพี่แท้เปล่าบอกกูว่าเท่าที่เช็คจากรูปอะกูว่าแท้หมดนะ ยกเว้นเขาจะส่งอีกตัวให้มึง เฮ้ยเราใส่ตัวนี้จะลองบิดดู ปรากฏมันจบแบบราคาน่ารักมากพี่บอลพอส่งมาปุ๊บจำได้ว่าตอนนั้นไปเอาแถวน่าจะเชลซีหรือว่าผมจำไม่ได้ไปรษณีย์แถวบ้านเพื่อนส่งไปที่บ้านเพื่อนพอเปิดกล่องไปรษณีย์แบบป่วยๆอ่ะเย็นๆเลยนะส่งไปเย็นๆนะแต่เขาพุ่มดีนะพุ่มแบบบับเบิ้ลดีนะเปิดมาร้องไห้เลยอะสวยมาก ภายน้ำนี่คือแบบเพอร์เฟกต์หน้าไม่มีผดบอกว่ากว่าจะได้เรือนนี้มาเนี่ยตามหามาหลายปีแล้วก็สตอรี่มันแบบรุนแล้วรุนอีกอะไรอย่างเงี้ยแล้วแฟนก็บอกว่าเฮ้ยเรือนนี้แบบถ้าจะขายหมดถูกก็ได้แต่ว่าเรือนนี้ห้ามขาย ๆอ๋อ ก็เลยเป็นแบบเป็นความทรงจ ในคอลเลคชันที่บูทำแบบลอมบอยมาเงี้ยอันไหนที่เราแบบเอ้ยเราเป็นอันที่อันเนี้ยแหละเราแม่งแบบภูมิใจกับมันอะไรเงี้ย ำจริง ๆ แล้วอ่ะคอลเลคชันที่ผมชอบอะส่วนใหญ่ขายไม่ดี ส่วนใหญ่ไปสวนทางกับยอดขายอ่ะ เข้าใจอ่ะ คือส่วนใหญ่แล้วอ่ะคอลเลคชันที่ขายดีอ่ะคือคอลเลคชันที่ประนีประนอม แล้วก็เหมือนฟังลูกค้าเยอะ ผมชอบคอลเลคชันล่าสุดเลย เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ผมกำลังแบบอินอยู่คือผมอะชอบเสื้อผ้าที่ค่อนข้างจะมีฟังก์ชัน แล้วก็มีดีเทลที่มันเยอะแล้วมันก็ซับซ้อนหน่อยอย่างคอลเลคชันล่าสุดอะมันจะอินสปายมาจากพวกแบบงานพวกเสื้อผ้านายพราน ของเก่า กระเป๋า ใช่กระเป๋า หลยๆ เยอะ ใบหน่อย มีความเป็นแบบยูทิลิตี้
การใช้งานซะส่วนใหญ่อะไรอย่างเงี้ยแล้วกลายเป็นว่ายอดขายสวนทางกันเลย คนไม่เข้าใจเพราะว่ามันอาจจะคิดว่าแบบเยอะไปหน่อยอะไรอย่างเงี้ย แต่สำหรับบอลว่าอันใหม่บูก็ยังดูแบบมีความเป็นแบบลอมบอย มีความเป็น เป็น ด้ แบ วย บก็ยังดูเป็น มีความ ไม่ได้ เป็นแบบ ยากแบบขนาดนั้นนะ มีความเป็นอเมริกันด้วย ใช่ก็ยังดูเป็นแบบลอมบอยอะ ใช่แต่ลูกค้าไม่เก็ตเพราะว่าไม่รู้ผมรู้สึกว่าลูกค้าจะดีเลย์กับเรานิดนึงในความสนใจลูกค้าจะคิดว่าอันเนี้ยฮิตละเขาใส่ดีกว่า มาตอนโซเอาแล้ว มันจะเอาใช่หรือว่ามีช่วงหนึ่งก่อนหน้านี้ก็อินกับลายสปอร์ตมากๆของแบรนด์เสื้อผ้าเราตอนนั้นเขาก็ยังโอเวอร์ไซส์กันอยู่ยังมีความแบบเสื้อผ้าโค้งๆแต่พอเรามาหุบเป็นแบบอะไรที่มันเป็นพอดีตัวเสื้อผ้าที่มันเป็นแบบมันแคชชวลมากๆมันสปอร์ตมากๆอะไรอย่างเงี้ยลูกค้าก็จะไม่เก็ตและช่วงแรกก็ขายไม่ได้เลยก็คือแบบมันจะขายดีเลย์ประมาณแบบ1-2 ปีอะลูกค้าจะมาถามถึงคอลเลคชันเก่าอะไรเงี้ยซึ่งเราก็แบบหมดแพชชั่นไปแล้วมีชิ้นงานไหนที่ลูกชอบที่สุดชิ้นงานที่ผมชอบมากที่สุดชิ้นงาน จะเป็นอัลบั้มหรือจะเป็นเสื้อผ้าอะไรก็ได้นะ อ๋อได้ครับชิ้นงานที่ผมคิดว่าเป็นมาสเตอร์พีซสุดสำหรับผมคือสเลอร์อัลบั้มที่ 4 ชื่อว่าอัลบั้ม B ครับเป็นอัลบั้มที่ตอนนั้นเป้ออกจากวงแล้วผมเข้าใจเลยเมนิกสตีฟฟิชเชอร์ที่วันนั้นแบบลิชชี่หายไปจากโลกแล้วก็ต้องกลับมาทำแบบ Everything Must Go แล้วมันมาสเตอร์พีซสำหรับเมนิกสตีฟสำหรับผมนะผมรู้สึกว่าสเลอร์อัลบั้ม B เป็นอัลบั้มที่เหมือนเราขาดตัวหลักของเราไปเราก็กลับมาคุกกับมันเราทำอัลบั้มมาก้อนแรกเราทิ้งทั้งหมดเรารู้สึกว่ามันไม่ว้าวพอที่การจะกลับมาแล้วไม่มีเป้เราก็เลยทำอัลบั้มดีแบบอีกรอบนึงอะไรอย่างเงี้ยแต่กลายเป็นว่าเป็นอัลบั้มที่หลายคนมองว่าไม่ใช่อัลบั้มแรกที่แบบมาทั้งแฟชั่นมาทั้งแบบรูปลักษณ์ทั้งแนวเพลงที่ใหม่แต่อัลบั้ม B คืออัลบั้มที่ผมว่าคือมาสเตอร์พีซจริงๆสำหรับเธอเลยดีที่สุดแล้วก็ผมจะฟังอัลบั้มนี้ทุกอาทิตย์ทุกเดือนทุกวัน ช่วงสุดท้ายแล้ว อันนี้เลยแบบเป็นโจทย์ให้บู้นะครับเดคอรัมเนี่ยมันเป็นเสื้อผ้าสไตล์ฟอร์มอลแหละเราอยากรู้ว่าแบบฟอร์มอลในความเป็นบู้อ่ะอยากออกจะว่าเป็นแบบไหน อันที่2ก็บู้เป็นคนที่แบบชอบแว่นมากซึ่งทางร้านมันก็มีแว่นสไตล์เฟนเนี่ยแหละอยากให้บู้ลองแบบเลือกมาสักอันนึงแล้วก็ลองแมทกับลุคของบู้มา อันที่3ก็จะเป็นอัลบั้มที่บู้พูดขึ้นมาว่าแบบเป็นมาสเตอร์พีซ สำหรับเธอ ที่เราภูมิใจของบู้เนี่ยก็คืออัลบั้ม B เนี่ยก็อยากรู้ว่ามองมันเป็นเรื่องแบบการแต่งตัวเป็นสไตล์อยากรู้ว่าแบบจะแต่งออกมาเป็นประมาณไหนให้มันดูเป็นแบบอัลบั้ม B นี่ครับมันแอบสแต็กเหมือนกันนะเนี่ย ใช่โจทย์ อัน เนี่ย นี้แบบต้องย่างหน่อยสำหบ ไม่เป็นไร ต้องย่าง คิด นิด ว่า นึง เรารู้สึกยังไงแล้วก็แต่งมา ใช่ครับ ได้ครับสำหรับลุคแรกนะครับลุคนี้เป็นลุคที่ค่อนข้างจะฟอร์มอลนะครับเพราะว่าลุคนี้เป็นลุคที่เอาไว้ใส่ไปกินลาบเพื่อนหน้าปากซอยล้อเล่นไม่ใช่นะครับก็ใส่ไปงานแต่งผมจะใส่เสื้อยืดข้างในไม่ค่อยชอบใส่เสื้อเชิ้ตอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เป็นแบบเป็นสูทที่ดูแบบไม่ได้เป็นทางการมากแล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยคือรองเท้าคือเจมส์เวสันกอล์ฟเนี่ยเป็นโมเดลที่ผมรู้สึกว่าแมทช์ลุคได้ง่ายแล้วก็เป็นแคชชวลก็ได้หรือว่าเป็นฟอร์มอลก็ได้ผมเนี่ยใส่เจมส์เวสันกอล์ฟเนี่ยกับกางเกงยีนที่อาจจะแบบเฟดหน่อยหรือว่ากางเกงสีสว่างก็ได้สีเข้มก็ได้หมดแล้วก็ใส่กับสแล็กนี่คือเรียกว่าใส่ปุ๊บมูดเปลี่ยนเลยดูเป็นแบบเป็นทางการขึ้นมาแล้วก็ใส่ไปได้ทุกงานใส่สบายจริงๆแล้วก็เดินได้ทั้งวันลุคนี้เขาให้แมทแว่นนะครับกับลุคที่เป็นเราอีกชุดหนึ่งก็เลยเลือกแว่นของเกอร์พานะครับเป็นทรงฝรั่งเศสย้อนยุคนะครับที่ผมรู้สึกว่าแมทกับชุดไหนก็ได้แล้วก็ลุคนี้ก็ดูเป็นแคชชวลลำลองมากๆพร้อมออกรบทุกสถานการณ์เราพยายามจะเลือกเสื้อผ้าที่เหมาะกับอัลบั้ม B ของวงสเลอร์ที่สุดเรารู้สึกว่าเวลาเราเห็นอาร์ตเวิร์กหรือว่าความเป็นซาวที่มันมีความเป็นเอเชียมากๆของเซเลอร์บัมบีผมก็เลยเลือกเสื้อของบอเดนะครับแล้วก็กางเกงของบอเดนะครับมาแมทช์กันแล้วก็
มีความเป็นเอเชีย มีความเป็น traditional อะไรบางอย่าง มีลายปักที่มันมีความเป็นบ้านเกิดรองเท้าเนี่ยอยากได้อะไรที่มันราบเรียบใส่กับเสื้อผ้าที่มีลายเยอะแล้ว ก็เลยเบรกที่รองเท้าสีเรียบๆอย่างอาซาฮีนะฮะใส่สบายมาก ถือว่าเป็นอีกลุคนึงซึ่งผมคิดว่าน่าจะใส่เล่นคอนเสิร์ตได้สบายเลยเพราะว่ามีความคล่องตัวสูงแล้วก็เป็นกางเกงขาสั้นที่ผมชื่นชอบด้วยครับแล้วก็เหมาะกับอากาศบ้านเรามากๆผมว่าการแต่งกายเนี่ยไม่ว่าสไตล์ไหนก็ตาม หรือว่าจะเป็นยุคสมัยไหนก็ตามอะจากใจจริงนะหนึ่งคือกาลเทศะเลยอะสำคัญมากสำหรับผม คือแบบเราจะไปที่ไหนเราไปเจอใครเครื่องประดับที่สำคัญที่สุดสำหรับเราอ่ะมันไม่ใช่อะไรเลยมันคือความมั่นใจ คือความมั่นใจเนี่ยจะเป็นตัวกำหนดเลยว่าวันนั้นน่ะเราจะมีเสน่ห์แค่ไหน เราจะมีคนเชื่อถือเราได้มากแค่ไหน หรือว่าเราจะคอนวินคนแฟนเพลง คนในครอบครัวหรืออะไรก็ตามอ่ะมันจะมาจากอินเนอร์มากกว่า ผมว่าตอนนี้ผมเริ่มนิ่งแล้วผมแบบรู้แล้วว่า อันไหนมันใช่ไม่ใช่เราใช่ไหม อะไรที่เราใส่เราสบายใจมาหลายปี อะไรที่มันไม่ใช่เรา มันก็จะแบบไม่เคยอยู่ในร่างกายเราอยู่แล้ว ใส่แล้วมั่นใจคือดีที่สุด